ดีค่ะฝนจากช่องฝน DIY นะคะวันนี้ฝนก็จะพาเพื่อนๆนะคะมาทำดอกไม้นะคะจากขวดพลาสติกเหลือใช้นะคะค่ะมาดูอุปกรณ์ที่เราใช้เลยนะคะก็มีมีดค่ะกรรไกรภูกันนะคะแก้วแช่ภูกันจานสีนะคะแล้วก็ของตกแต่งนะคะเอาที่เพื่อนๆมีเลยค่ะของตกแต่งของฝนนะคะก็จะเป็นหอยเสียบนะคะที่ฝนขูดเองแล้วก็มาดองแล้วก็กินแล้วก็ล้างเปลือกมาทำสิ่งประดิษฐ์นะคะอันนี้ก็เป็นลูกปัดเป็นมุกเล็กๆนะคะที่ของสร้อยคอที่ไม่ใส่แล้วนะคะสีอะคริลิกแล้วก็ขวดพลาสติกเหลือใช้ค่ะขั้นตอนแรกนะคะผมก็จะตัดคลิปนี้เราตกแต่งได้ตามใจชอบเลยนะคะอันนี้ผมก็จะทำแบบกีบคล้ายๆกีบหัวใจนะคะนี่เมื่อเราตัดเสร็จแล้วนะคะเรามาลงสีรอบแรกกันเลยนะคะทิ้งไว้สักประมาณ2 นาทีนะคะสีมันหมดแล้วเราก็ตัดได้เลยนะคะสีแดงกับสีฟ้าผสมกันเป็นสีอะไรคะ